สวัสดีครับ Snoring Circle Thailand นะครับวันนี้เราจะมาแกะกล่องเจ้าตัวหูฟังแก้นอนกลอัจฉริยะนะครับอันดับแรกเรามาดูไอตัวแพคเกจจิ้งกันก่อนตัวแพคเกจจิ้งเนี่ยตัวกล่องมันจะถูกห่อด้วยพลาสติกนะครับห่อมาอย่างดีเลยนี่นะครับดูกันบล็อกครับแล้วก็ตัวกล่องเนี่ยจะแข็งแรงนี่มีลักษณะคล้ายกล่อง iPhone เลยแข็งแรงมากนะครับแล้วก็รูปข้างหน้าจะเป็นรูปของเจ้าตัวหูฟังแล้วส่วนข้างหลังเนี่ยนะครับข้างหลังเนี่ยจะเป็นบอกรายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็จะมีตัว QR code นะครับที่เอาไว้โหลดแอปพลิเคชันนะครับซึ่งไอตัวแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะเอาไปใช้กับสามารถเชื่อมต่อกับตัวหูฟังนี้ได้นะครับซึ่งรองรับทั้งiPhone แล้วก็ Android นะครับโอเคครับยังไงเดี๋ยวผมแกะมันเลยแล้วกันเปิดกล่องออกมานี่จะมีรูปโลโก้ด้วยนะครับสวยเปิดกล่องออกมาจะเจอกับซองนะครับซองเดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในมันเป็นอะไรนี่นะครับข้างในจะมีคู่มือการใช้อยู่นะครับคู่มือการใช้แล้วก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้แต่ว่าเป็นภาษาจีนหมดเลยซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเนี้ยเดี๋ยวทางเพจเนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวกันอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันใช้ยังไงมีอะไรบ้างแต่ว่าไอตัวคู่มือเนี่ยมันจะเป็นภาษาจีนแต่ถ้าใครอ่านออกก็สบายเลยต่อไปนะครับโอ้โหแน่นหนามากกล่องอย่างดีเลยต่อไปนะครับก็จะมีอีกกล่องนึงซึ่งอีกกล่องนึงเนี่ยใส่อะไรไว้ก็จะมีสาย USB นะครับเอาไว้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์มีกันชื้นด้วยนะครับแล้วก็มีจุกยางสำรองนะครับนี่นะครับมีจุกยางสำรองอยู่ต่อไปนะครับนี่ถึงตัวหูฟังละนะครับเราก็มาดูกันโอเคครับสำหรับตัวหูฟังนะครับนี่สวยงามมีปุ่มจะเป็นปุ่มแสดงไฟ LED นะครับจะมีปุ่มอะไรบ้างมีบอกแบบเชื่อมต่อกับบลูทูธบอกไฟที่เชื่อมต่อกับบลูทูธบอกไฟที่เปิดนะครับเวลาเราเปิดปิดก็จะมีไฟนะครับแล้วก็ตรงตูดนะครับตรงตูดจะเป็นรูที่เอาไว้ชาร์จนะครับเชื่อมต่อกับ USB ได้ที่มีไอตัวสาย USB มาให้เราเนี่ยนี่ตรงตูดจะเอาไว้ชาร์จได้นะครับซึ่งวัสดุของมันนะครับก็จะเป็นยางค่อนข้างนิ่มนะครับน่าจะใส่สบายส่วนเจ้าตัวหูฟังนะครับตรงจุกหูฟังตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุกหูฟังที่นิ่มนะครับนิ่มมากเลยตรงนี้ใส่สบายแน่นอนนี่ก็มีปุ่มเอาไว้เปิดปิดนะครับโอเคครับนี่ก็จะมีเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวพวกวิธีการใช้อะไรเดี๋ยวผมจะมารีวิวในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ